저는 이 시간에 여러분에게 예수님을 믿는 참된 믿음에 대해서 말씀드리겠습니다. ข้าพเจ้าอยากจะแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าคือเรื่องความเชื่อแท้คืออย่างไรอะไร 그런데 참된 믿음을 알기 위해서는 먼저 죄가 무엇인지 알아야 합니다. ถ้าจะรู้ความเชื่อแท้อย่างแท้จริงนั้นพวกเราต้องรู้ว่าความผิดบาปคืออะไร 죄가 무엇인지 확실하게 알지 못하면 우리는 우리가 어떤 상태에서 구원을 받아야 하는지 알지 못합니다. เพราะว่าถ้าพวกเราไม่รู้ว่าคือความผิดบาปคืออะไรถ้านั้นพวกเราจะรับความรอดจากที่ไหน 죄가 무엇인지 확실하게 알지 못한다면 우리는 결국 우리를 죄에서 구원하신 분을 제대로 믿지 못하게 될 것입니다. เพราะว่าถ้าพวกเราไม่รู้ว่าพวกเรารอดจากที่ไหนถ้าไม่รู้เรื่องนี้พวกเราไม่รู้ว่าพระเยซูที่ทรงเป็นใคร 자, 그렇다면 죄란 무엇입니까? ถ้านั้นความผิดบาปคืออะไร 살인하는 것, 도둑질하는 것, 거짓말하는 것. ความผิดบาปก็คือฆ่าคนอะไรที่ขโมยหรือพูดโกหกนี่เป็นความผิดบาปจริง 네, 이런 것들은 하나님의 명령을 어기는 죄입니다. ๆนี่เป็นความผิดบาปที่ผิดกฎหมายของพระเจ้า 그런데 죄는 이런 것보다 더 큰 것입니다. แต่ว่าความผิดบาปที่ยิ่งใหญ่ก็มี 그레이스 시티 방콕 교회에서 발간한 책에서는 죄를 다음과 같이 정의합니다. ก็คือที่เกรซซิตี้แบงคอกนะครับคือเมืองพระคุณอยู่ที่กรุงเทพก็พูดถึงความผิดบาปคืออะไร 죄란 우리를 창조하신 하나님께 대한 배신이며 우리를 사랑하신 하나님께 외도하는 것입니다. 그리고 하나님의 계명을 위반하는 것이며 우리의 대군주이신 하나님께 반역하는 것입니다. ก็ทำแบบนี้นี่นะครับความผิดบาปคืออะไรก็ให้ระวังด้วยกันได้ไหมครับ2-3การทรยศต่อพระเจ้าผู้ทรงสร้างเราการเจ้าใจพระเจ้าผู้ทรงรักเราและละเมิดพระบัญญัติของพระเจ้าและกบฏต่อพระผู้เป็นเจ้าเหนือหัวเรา 네, 그렇습니다. 죄는 하나님께 대한 배신이고 외도이며 하나님의 법을 위반하는 것이고 하나님께 반역하는 것입니다. ตามแบบนี้นี่นะครับความผิดบาปคืออะไรความผิดบาปเป็นการทรยศและการผิดบาปคือเป็นนอกใจและละเมิดและก็กบฏด้วยต่อพระเจ้านี่ทั้งสิ้นนี่เป็นความผิดบาป 죄는 단지 어떤 한 행동의 문제가 아니고 인격체이신 하나님과의 관계의 문제입니다. ก็ความผิดบาปไม่ใช่การกระทำเฉยๆนะครับความผิดบาปนี่เป็นปัญหาความสัมพันธ์กับการพันสังกัดกับพระเจ้า 단지 내가 나쁜 행동을 했기 때문에 죄인이 아니고 나를 사랑하신 하나님을 배반하고 내가 원하는 대로 살기 때문에 죄인입니다. เพราะว่าพวกเราทำผิดบาปเพราะอะไรครับเพราะเราห่างจากพระเจ้าไม่ได้เชื่อฟังและก็ผิดกฎหมาย 내가 단지 도둑질을 하고 거짓말을 했기 때문에 죄인이 아니고 모든 것을 우리에게 주시는 하나님께 감사하지 않고 하나님께 합당한 영광을 돌리지 않기 때문에 죄인인 것입니다. ความผิดบาปคือทำผิดสิ่งที่พระเจ้าทรงมอบไว้แล้วก็นี่เป็นความผิดบาปแต่ว่าอีกหนึ่งคือว่าพวกเราไม่ได้เชื่อฟังห่างไกลจากพระเจ้านี่เป็นความผิดบาปด้วย 하나님은 모든 영광을 받으셔야 하는 유일하고 참되신 하나님이십니다. เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ควรจะรับเกียรติจากพวกเราทั้งหลาย 믿으십니까? ท่านทั้งหลายเชื่อไหมครับ 아멘. อาเมน 그러기에 하나님이 아닌 다른 우상에게 절하고 복을 빌고 제물을 바치는 것은 하나님을 반역하는 매우 큰 죄입니다. ท่านพวกเราต้องถวายน้ำมัสการต่อพระเจ้าผู้เดียวเท่านั้นแต่ถ้าพวกเราแสวงหาองค์ผู้อื่นพระอื่นหรือถวายน้ำมัสการผู้นั้นนี่เป็นความผิดบาปใหญ่ 하나님이 아닌 다른 우상을 의지하여 안전과 복을 구하는 것은 하나님을 모독하는 죄입니다. ก็บางคนก็ถวายน้ำมัสการพระอื่นนี่เป็นต่อพระเจ้านี่เป็นความผิดบาปใหญ่เพราะพวกเราควรจะองค์แสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เดียวเท่านั้น 죄는 행동의 문제일 뿐만 아니라 근본적으로 마음의 문제입니다. การกระทำนี้เป็นปัญหาด้านการกระทำแต่ว่าอีกหนึ่งคือว่าจิตใจของพวกเรา 우상은 눈에 보이는 돌이나 나무로 만든 형상뿐만 아니라 우리 마음 속에도 있는 것입니다. ก็ความผิดบาปเกิดจากการกระทำของพวกเราแต่ว่าอีกหนึ่งคือว่าในใจของพวกเราก็นี่มีเป็นปัญหาด้วย 우리 마음 속에 우상을 보지 못하면 우리는 죄를 이해할 수 없고 죄의 문제를 해결할 수도 없습니다. ถ้าพวกเราไม่
พิจารณาส่วนตัวเองจิตใจของพวกเราตัวเองนะพวกเราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาด้านความผิดบาป 우상은 우리가 하나님보다 더 사랑하고 의지하는 것입니다. เมื่อพวกเราพูดถึงพระอื่นคืออะไรครับพวกเรานับถือมากกว่าพระเจ้าของพวกเรา 우상은 우리가 추구하는 돈이 될 수도 있고 사회적 지위가 될 수도 있습니다. บางครั้งพวกเราก็นับถือพระอื่นแต่ว่าอย่างหนึ่งคือว่าการเงินหรืออะไรที่ความคิดส่วนตัวเองหรือความรักตัวเองตัวส่วนตัวเองนี่เป็นความผิดบาปหรืออะไรนับถือพระอื่นด้วย 우상은 우리가 하나님보다 더 사랑하는 가족이 될 수도 있고 애인이 될 수도 있습니다. ก็บางครั้งพวกเรารักสามีภรรยาหรือแฟนนะนี่เป็นบางครั้งเป็นพระมากกว่าพระเจ้าด้วยใช่ไหม 우리의 우상은 자신을 안전하게 지켜줄 거라고 믿는 좋은 스펙이 될 수도 있고 좋은 직장이 될 수도 ก็ 있습니다. บางคนมีอาชีพต่างๆหรืออะไรที่ของประตังก็ดีหรือดำเนินงานบริษัทก็ดีนี่เป็นพระอย่างอื่นต่อสู้กับพระเจ้าของพวกเรา 어쩌면 우리의 우상은 자신의 행복일 수도 있고 자신의 꿈일 수도 있습니다. บางคนก็แสวงหาสันติสุขสันติภาพส่วนตัวเองไม่ใช่แสวงหาองค์พระเป็นเจ้านี่เป็นความผิดบาปและนับถือพระอื่นด้วย 이런 우상들은 겉으로 보기에는 좋아 보일 수 있습니다. และเมื่อพวกเรามองเห็นแบบนี้นี่เป็นอาจจะดีภายนอกนะ 하지만 그것들은 우리의 마음과 힘과 시간을 뺏어갑니다. แต่ว่าเมื่อพวกเราคิดผิดและถวายนมัสการหรือจิตวิญญาณต่อผู้อื่นนั้นนี่เป็นขโมยจิตใจของพวกเราจากพระเจ้า 하나님께 드려야 할 우리의 마음과 힘과 시간을 우상에게 바치는 เพ 것입니다. ราะพวกเราถวายเวลาพลังเงินเถิงกับผู้อื่นคือพระอื่นหนึ่งแต่พระเจ้า 결국 하나님보다 더 사랑하고 하나님을 더 의지하는 것, 하나님보다 더 가치 있다고 생각하는 모든 것이 우상이 될 수 있습니다. ท่านั้นสรุปว่าผู้ที่นับถือมากกว่าพระเจ้าหรืออะไรความคิดส่วนตัวก็ดีหรือการเงินอะไรคนที่คิดเองใจในใจว่ามากกว่าสำคัญกับมากกว่าพระเจ้านั้นพวกเรานับถือก็พระอื่นด้วยใช่ไหมครับ 이런 것들을 얻기 위해서 자신의 마음과 힘과 시간을 바치는 것이 곧 우상 숭배하는 것입니다. ก็รูปถวายนมัสการรูปเคารพต่างๆนี่เป็นความคิดส่วนตัวหรือการเงินหรืออะไรที่บริษัทหรือเงินเดือนต่างๆทุกอย่างนี่เป็นส่วนหนึ่งหรืออะไรที่ทั้งหมดคือนับถือรูปเคารพจริง 여러분들의 마음속의 우상은 무엇입니까? ๆทั้งๆไหนพวกเราต้องพิจารณาว่ารูปเคารพผู้อื่นต่างๆก็อยู่ที่ไหนหรือใครหรืออะไรบ้าง 현대인들에게 있어서 가장 큰 우상 중에 하나는 인정받고 싶어 하는 욕구입니다. ก็บางคนว่าอยากจะรับรองอาจจะคนนี้คนดีคนนี้คนก็ใจดีแบบนี้จากผู้อื่น 우리는 누군가에게 인정받고 싶어서 많은 돈을 벌고 높은 지위를 얻으려고 합니다. เลยพวกเราจะรับรองหรืออะไรจะพูดดีๆสำหรับพวกเรานะก็เลยพวกเราพยายามมากมาย 우리는 누군가에게 인정받고 싶어서 명예를 추구하고 착한 일, 선행을 할 수도 있습니다. และพวกเราทำดีเพราะว่าอยากจะรับคือการประเมินหรืออะไรที่การพูดดีๆจากผู้อื่น 우리는 누군가에게 인정받고 싶어서 진정한 친구를 원합니다. และพวกเราจะหาเพื่อนจริงเพราะว่าอยากจะรับรองหรืออะไรที่ประเมินดี 만약 누군가가 나를 높이 평가해주고 칭찬해주고 인정해주면 난 거기서 행복을 느낍니다. เพราะว่าถ้าผู้อื่นนะคนนี้คนดีหรือข้าพเจ้าดีงั้นพวกเรามีความสุขเพราะว่าโอ้ข้าพเจ้าก็ดีเพราะว่าข้าพเจ้าคนดีก็เลยผู้อื่นก็พูดดีๆหรือไม่ 그러나 기억하십시오. 다른 사람이 인정해주는 것은 어디까지나 한계가 있습니다. แต่ว่าพวกเราต้องคิดดีๆนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าผู้อื่นพูดว่าคนนี้ดีหรือข้าพเจ้าก็ดีนั้นนี่เป็นจำกัด 사람들이 우리를 인정해줄 때 그것은 우리에게 잠깐의 기쁨을 줄 수도 있습니다. อาจารย์บางคนก็พูดดีสำหรับพวกเรานะพวกเราก็ดีใจมากหรือพวกเราก็พอใจเพราะว่าผู้อื่นพูดถึงเรื่องต่างๆสำหรับพวกเราก็ดี 그러나 그것은 우리에게 참된 만족을 주지 못합니다. แต่ว่าถึงแม้ว่าพวกเรามีประเมินแบบนั้นพวกเรายังไม่มีความสุขอย่างแท้ 오직 하나님만이 우리를 인정해 주셔야 합니다. เพราะว่าพวกเราต้องรับรองจากใครครับจากพระเจ้า
오직 아멘. 하나님만이 우리에게 만족을 주실 수 있습니다. เพราะว่าพระเจ้าทรงมอบความสุขหรือสันติสุขสันติภาพคืออย่างแท้จริง 아멘. อาเมน 오직 하나님께서 여러분을 어떻게 평가하시는지 생각해 보십시오. ก็พวกเราคิดถึงว่าพระเจ้าทรงประเมินสำหรับข้าพเจ้าเป็นอย่างไรข้าพเราเป็นอย่างไรต่อสายพระเนตรของพระเจ้า 하나님께서는 우리를 사랑하시기 때문에 우리를 하나님의 자녀로 이미 받아주셨습니다. พระเจ้าทรงรักพวกเราก็เลยได้รับเป็นให้เป็นบุตรที่รักของพระเจ้า 하나님께서 우리를 인정해 주십니다. และพระเจ้าทรงรับรองได้แล้ว 그러니 다른 사람에게 인정받으려고 시간을 낭비하지 마십시오. ฉะนั้นพวกเราไม่ต้องเสียเวลาหรืออะไรต่างๆเพราะว่าพระเจ้ารับแล้วและไม่ต้องคิดประเมินโดยผู้อื่นด้วย 다른 사람에게 인정받고 높아지려는 것이 여러분의 인생의 목표가 되지 않게 하십시오. ให้พวกเราไม่มีประสงค์หรืออะไรที่นิมิตของพวกเราที่จะรับรองจากสายตาของผู้อื่น 오직 여러분을 통해서 하나님이 높아지시고 영광 받으시는 것이 여러분의 인생의 목표가 되게 하십시오. ให้พวกเราต้องมีความนิมิตหรืออะไรที่เป้าหมายการดำเนินชีวิตของพวกเราให้จะรับรองจากพระเจ้าจริง 아멘입니까? ๆอาเมน 다른 것에서 만족을 찾으려 하지 마시고 오직 나를 사랑하시는 하나님 안에서 만족하시기 ฉะ 바랍니다. นั้นพวกเราต้องพอใจในพระเจ้าเท่านั้นอาเมนไหมครับอาเมน 여기서 우리는 오늘 주제에 대한 힌트를 얻을 수 있습니다. ถ้าพวกเราคิดถึงพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ 그러면 바로 본문으로 들어가 보도록 และ 하겠습니다. ให้เราจะคิดถึงพระวจนะของพระเจ้าคืออะไร 참된 믿음이란 ความ 무엇입니까? เชื่ออย่างแท้คืออะไร 저는 지금 일반적인 믿음이 아니라 예수님을 믿어 구원을 받는다고 말할 때 구원하는 믿음에 대해서 말하고 있습니다. ข้าพเจ้ากำลังพูดถึงความเชื่อไม่ใช่ความเชื่อเฉยๆนะครับความเชื่อสิ่งที่มีพลังสิ่งที่มีอำนาจให้พวกเรารับความรอด 참된 믿음이 아니라면 우리가 아무리 예수님을 믿는다고 말할지라도 그 믿음은 우리를 구원할 수 없습니다. ถ้าพวกเราไม่มีความเชื่ออย่างแท้นั้นไม่สามารถที่จะรอดชีวิตนิรันดร์รอดชีวิตของพวกเราให้มีชีวิตนิรันดร์ 마치 이것과 같습니다. 여권을 만들어서 다른 나라에 여행을 가려고 하는데 만일 그 여권이 가짜라면 어떻게 되겠습니까? 다른 나라에 갈 수 없겠죠. สมมติพวกเราทำหนังสือเดินทางนะแล้วก็ไปต่างประเทศแต่ว่าถ้าพวกเราทำแล้วแต่ว่าสมุดการเดินทางนี้เป็นปลอมไม่ใช่แท้ถ้านั้นพวกเราสามารถที่จะเข้าต่างประเทศได้ไหมครับไม่ได้ 이와 같이 우리도 가짜 믿음이 아니라 진짜 믿음을 소유해야 하나님의 나라에 갈 수 있습니다. เช่นเดียวกันถ้าพวกเรามีความเชื่อปลอมความเชื่อไม่ถูกต้องไม่เป็นจริงนั้นพวกเราไม่สามารถที่จะเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ได้เลย 다시 한번 물어보겠습니다. 예수님을 믿는 참된 믿음이란 무엇입니까? นะครับอาจารย์อยากจะถามอีกครั้งนะครับความเชื่อแท้คืออะไรครับความเชื่อแท้คืออะไร 저는 이렇게 정의합니다. ข้าพเจ้าคิดในใจว่า 예수님을 믿는 참된 믿음이란 예수님을 자신의 가장 귀한 보배로 여기고 사랑하는 것입니다. ข้าพเจ้าคิดว่าความเชื่ออย่างแท้คือว่าความเชื่อนี้เป็นรักพระเยซูคริสต์พระเจ้าและคิดว่าสิ่งที่หรือผู้ที่คุ้มค่ามากที่สุดและจะคิดถึงเสมอไป 다시 말해서 참된 믿음은 예수님 안에서 만족하는 것입니다. ก็หมายถึงว่าความเชื่อแท้นี้เป็นความพอใจในพระเยซูคริสต์ 다른 우상들이 아닌 오직 예수님을 추구하고 예수님 안에서 만족하는 것이 참된 믿음입니다. และพวกเราก็มีความเชื่ออย่างดีๆนั้นพวกเรามีสันติภาพอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้าผู้เดียวเท่านั้น 참된 믿음은 단지 예수님이 계시다는 것을 믿는 것이 아닙니다. ก็เมื่อพวกเราพูดถึงความเชื่อแท้นั้นไม่ใช่ความเชื่อคือพระเยซูเจ้าทรงสถิตอยู่เฉยๆเท่านั้น 참된 믿음이란 단지 예수님이 세상의 유일한 구원자라는 사실을 아는 것이 아닙니다. ก็ความเชื่อแท้คือว่ารู้ว่าพระเจ้าพระเยซูเจ้าทรงเป็นองค์พระเป็นเจ้าหรือผู้ช่วยเราผู้เดียวเท่านั้นเฉยๆไม่ใช่ 참된 믿음이란 단지 예수님께서 2000년 전에 죄인을 위해 십자가에 죽으셨다는 사실을 믿는 것이 아닙니다. ก็พวกเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าพระเยซูเจ้าได้เป็นผู้ช่วยรอดได้
2,000 ปีก่อนความรู้เฉยๆนี้ไม่ใช่ความเชื่อแท้ 이러한 믿음은 당연히 있어야 하지만 구원을 위해서 충분한 것이 아닙니다. ถึงแม้ว่าพวกเรามีความรู้เรื่องนี้หรือความเชื่อแบบนี้แต่ว่ายังไม่พอ 놀라지 마십시오. 사실 이러한 믿음은 사탄도 가지고 있습니다. ยังแท้จริงนะครับมารซาตานก็รู้แบบนี้ 사탄은 예수님의 존재를 의심하지 않고 믿습니다. มารซาตานไม่สงสัยคือพระเยซูเจ้าทรงตรัสอยู่ 사탄은 예수님이 십자가에서 죽으셨고 세상의 구원자라는 사실을 누구보다도 잘 알고 있습니다. มารซาตานก็รู้ว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าและสิ้นพระราชบงกางเขนเพื่อยกโทษบาปสำหรับพวกเราทั้งหลาย 우리는 예수님을 구원자라는 걸 가끔 의심하기도 บาง 합니다. ครั้งพวกเราก็สงสัยว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้ช่วยรอดจริงหรือไม่ 근데 사탄은 의심하지 않습니다. แต่ว่ามารซาตานไม่สงสัย 사탄은 확실히 알고 있습니다. มารซาตานก็รู้ชัดเจนมาก 그러나 사탄은 구원받지 แต่ 못합니다. มารซาตานไม่สามารถที่จะรับความรอด 왜냐하면 사탄은 예수님을 자신의 보배로 삼지 않습니다. เพราะว่าอะไรครับมารซาตานไม่ได้คิดพระเยซูเจ้าให้เป็นผู้ที่มีคุณค่ามากที่สุดไม่ใช่ 사탄은 예수님과 가까운 관계를 맺고 싶어 하지 않습니다. มารซาตานไม่อยากจะทำความสัมพันธ์ที่สนิทมากนะครับ 우리도 사탄처럼 잘못된 믿음을 가지고 있지 않은지 자신을 점검해야 ถ้า 합니다. พวกเราต้องพิจารณาว่าความเชื่อของพวกเราเป็นอย่างไรบ้างหรือใกล้ๆกันมารซาตานหรือเปล่า 참된 믿음은 단지 예수님에 대한 지식을 가지고 있는 것이 아닙니다. ถ้าพวกเรามีความเชื่อแค่นั้นไม่ใช่ความรู้เกี่ยวกับพระเยซูเจ้าเท่านั้น 더 나아가서 참된 믿음은 단지 자신의 의지로 예수님을 자신의 구원자와 주님으로 받아들이겠다고 결심하는 것이 아닙니다. ถ้านั้นพวกเราความเชื่อแค่นั้นไม่ใช่การตัดสินใจส่วนตัวเองนะคือว่าอยากจะรับเชื่อพระเยซูเจ้านี่การตัดสินใจไม่ใช่ยังไม่พอ 참된 믿음은 내가 내 힘으로 예수님을 사랑하겠다고 노력하는 것이 아닙니다. หรือความเชื่อแค่นั้นยังไม่คือไม่เป็นการกระทำหรือพยายามอยากจะรักพระเยซูเจ้าเท่านั้น 믿음에는 반드시 우리의 결단이 필요합니다. ความเชื่อต้องการตัดสินใจเอง 그러나 그것으로 충분하지 แต่ 않습니다. ว่ายังไม่พอ 그러면 참된 믿음이란 무엇입니까? ถ้านั้นความเชื่อแท้คืออะไรครับ 다시 한번 말씀드리겠습니다. ความเชื่อแท้ 예수님을 믿는 참된 믿음이란 예수님을 자신의 가장 귀한 보배로 여기고 사랑하는 것입니다. ถ้ามีพูดถึงความเชื่อแท้นั้นพวกเราต้องรักพระเยซูคริสต์และพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้ที่มีคุณค่าและผู้สูงมากที่สุดในการดำเนินชีวิตของพวกเรา 여러분은 예수님을 여러분의 인생에 가장 가치 있는 분으로 여기고 사랑하십니까? ท่านทั้งหลายคิดว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้สูงสุดและคุ้มค่ามากที่สุดในการดำเนินชีวิตท่านทั้งหลายหรือไม่ 아멘. 참된 믿음은 반드시 예수님과의 친밀한 관계를 포함합니다. ถ้าพวกเรามีความเชื่อนั้นพวกเราต้องมีความสนิทสนมกับพระเยซูคริสต์ 이런 믿음이 없이는 어느 누구도 구원받을 수 없습니다. ถ้าพวกเราไม่มีความเชื่อแบบนี้ไม่มีสักคนเดียวที่จะรับความรอด 단지 예수님을 믿기 위해서 소위 영접 기도를 했다고 해서 구원받는 것은 아닙니다. ก็บางคนก็รับเชื่อเร็วหมายถึงว่าอธิษฐานด้วยความเชื่อที่จะรับเชื่อพระเยซูเจ้าแต่ว่ายังไม่รับความรอด 단지 예수님을 믿기 위해서 교회를 열심히 다녔다고 해서 구원받는 것은 บา 아닙니다. งคนก็มาโบสถ์ก็เรื่อยๆที่จะรับความรอดเฉยๆแต่ว่ายังไม่พอ 기독교 봉사 활동을 열심히 한다고 해서 구원받는 것도 และบาง 아닙니다. คนก็เป็นผู้ปฏิบัติที่ดีแต่ว่ายังไม่พอ 예수님과의 친밀한 관계가 필요합니다. พวกเราต้องการการสนิทสนมในการที่ความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า 예수님과 친밀한 관계를 가진 사람은 예수님을 가장 소중한 분으로 여깁니다. ถ้าพวกเราคิดอย่างถูกต้องคือว่าเรารักพระเยซูคริสต์ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็มีความสนิทสนมมากพระเยซูคริสต์และจะรับความรอดได้ 예수님의 말씀 한마디 한마디가 너무나 소중합니다. และทุกพระคำพระวจนะของพระเยซูคริสต์ก็สำคัญมากจริง 그래서 그 사람은 예수님의 말씀에 귀를 기울이고 ๆ 순종합니다. และพวกเขาเชื่อฟังอย่างดีๆและจะปฏิบัติตาม 예수님을 가장 소중히 여기는 사람은 예수님의 이름이 사람들 가운데서 모욕받는 것을 참지 และ 못합니다. บางคนผู้ที่มีความเชื่อและรักพระเยซูเจ้านั้นบางคนก็พูดเยอะๆต่อพระเจ้าพระเยซูนั้นพวกเราอดทนไม่ได้ 그 사람은 예수님의 이름과 예수님의 영광을 위해서 살게 됩니다. เพราะว่าพวกเขามีชีวิตเพื่อพระนามของพระเยซูคริสต์และสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า
여러분은 여러분의 인생에서 가장 소중한 것이 무엇입니까? ท่านทั้งหลายคิดในใจว่าอะไรสำคัญมากและอะไรที่คุ้มค่ามากที่สุดในการดำเนินชีวิตพวกเราเป็นอย่างไรอะไรบ้าง 돈입니까? 지위입니까? การเงินหรืออะไรฐานะสิทธิอำนาจหรือไม่ 명예입니까? 누군가에게 인정받는 것입니까? หรืออะไรที่สิ่งที่ดีในโลกนี้หรืออะไรที่การประเมินจากผู้อื่นหรือเปล่า 제가 결혼 생활 처음 할 때가 있었습니다. และข้าพเจ้าเพิ่งแต่งงานแล้ว 그때 아주 비싼 노트북을 사서 사용했습니다. และข้าพเจ้าซื้อโน้ตบุ๊กกับคอมพิวเตอร์ส่วนตัวนี้เป็นที่คุ้มค่ามากจริงๆ 그건 แพงมาก 그건 제게 소중하고 귀한 อัน 것이었습니다. นี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับข้าพเจ้าเอง 그런데 어느 날 한 살 된 제 첫째 딸이 그 컴퓨터 위에 올라가서 컴퓨터가 깨지고 말았습니다. แล้วเวลานั้นเป็นลูกสาวอยู่ที่นี่คนโตอายุ1 ขวบขึ้นบนโน้ตบุ๊กนะคอมพิวเตอร์แล้วก็พังแล้ว 제가 어떻게 และ 했겠습니까? ข้าพเจ้าอย่างไรดี 제가 화를 냈겠죠? ข้าพเจ้าก็โกรธมากจริง 내지 않았습니다. ๆไม่ใช่ 마음은 속상했지만 화를 내지 않았습니다. จิตใจของข้าพเจ้าก็โกรธจริงๆแต่ว่าไม่ได้พูด 왜냐하면 컴퓨터보다 제 딸이 더 소중했기 เพ 때문입니다. ราะอะไรครับคอมพิวเตอร์กับลูกสาวคนนี้เนี่ยคนนี้เป็นคนโตอะไรสำคัญมากอะไรคุ้มค่ามากไม่ใช่โน้ตบุ๊กนี้คอมพิวเตอร์นี้ลูกสาวของผมก็คุ้มค่ามากก็เลยไม่โกรธไม่ด่าเลย 우리는 이렇게 자신에게 가장 소중한 것을 아끼게 됩니다. พวกเราทุกๆคนถึงแม้ว่าอะไรเสียแต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากที่สุดหรือมากกว่าอย่างอื่นก็พวกเราก็รักษาอย่างดี 그 소중한 것을 위해 다른 것을 희생할 수도 และ 있습니다. พวกเราก็เสียสละอย่างอื่นเพื่อรักษาสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้น 여러분들에게 여러분의 목숨보다 중요한 것이 있습니까? ท่านทั้งหลายคิดว่าชีวิตของท่านส่วนตัวเองก็อะไรสำคัญอะไรคุ้มค่ามากกว่าครับ 돈이 있죠. อะไรบางคนคิดว่าเงินถึง 도둑이 와서 강도가 와서 총을 들이대면서 돈 내놔. 그럼 어떻게 ห 합니까? รือโจรมาหรืออะไรที่คนได้มาแล้วก็จะเข้าสู่บ้านนะก็จะเงินอยู่ที่ไหนก็พวกเราทำอย่างไร 그러면은 안 돼. 목숨보다 돈이 더 중요해. 줄 수 없어. 이렇게 할 수 ดัง 있습니까? นั้นพวกเราก็เอาเงินนี้นะนี่เป็นเงินนี้เป็นสำคัญมากกว่าชีวิตก็ไม่ให้เลยผู้ใดเป็นมินิหรือไม่ 그렇게 할 수 없습니다. ไม่ได้ 왜냐면은 목숨이 더 중요하기 เพราะว่า 때문에. ชีวิตสำคัญมากกว่าเงินถึง 근데 여러분들 생각해 보십시오. 자녀를 가지고 계신 어른들 한번 손들어 보십시오. ผู้ที่มีลูกหลานเขายกมือนะครับลูกหลานเขายกมือนะครับ 네, 손 내려주시고. 만약 자녀가 사랑하는 자녀가 너무 아파서 죽게 된다면 여러분들은 여러분의 목숨을 바쳐서라도 그 자녀를 살리고 싶으십니까? สมมติลูกหลานกำลังจะตายอยู่นั้นพวกเรามอบชีวิตส่วนตัวเองและให้ลูกหลานก็จะรับชีวิตหรือรอดเปลี่ยนชีวิตของข้าพเจ้าเองก็พวกเราตัดสินใจแบบนี้ได้ไหมครับได้หรือไม่ได้ 아, 예. 목숨이 더 중요하군요. ข้าพเจ้าเข้าใจว่าชีวิตส่วนตัวเองสำคัญมากกว่าชีวิตของลูกหลานเนาะ 많은 부모님들은 자식을 위해 목숨도 바칠 수 있습니다. แต่ว่ายังแท้จริงนะครับพ่อแม่ผู้ที่มีความรักต่อลูกครับก็หลายคนก็เสียชีวิตแทนชีวิตของลูกหลานใช่ไหมครับ 우리가 예수님을 믿을 때 우리는 예수님을 나의 목숨보다 더 사랑하게 됩니다. เมื่อพวกเราเชื่ออย่างแท้นั้นพวกเรารักพระเจ้าพระเยซูคริสต์มากกว่าชีวิตของข้าพเจ้าเอง 그것이 진짜 믿음입니다. นี่เป็นชีวิตแท้ 그 어떤 것도 바꿀 수 없는 분은 예수님입니다. เพราะว่าพวกเราไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบหรือเปลี่ยนผู้อื่นแทนพระเยซูคริสต์ 내 목숨보다 더 사랑하는 분은 바로 예수님입니다. เพราะว่าข้าพเจ้าเองก็พวกเราคือบางพระบุรุษในพระคัมภีร์นี้เนี่ยก็หลายคนก็รักพระเยซูคริสต์เจ้าแทนมากกว่าชีวิตส่วนตัว 여러분들에게 이러한 믿음이 있습니까? ท่านทั้งหลายคิดว่ามีชีวิตแบบนี้หรือไม่มีไหมครับ 있는 줄로 믿습니다. ข้าพเจ้าเชื่อว่าทุกๆคนมีความเชื่อแบบนี้ฮาเลลูยาอาเมน 선교사만 이런 큰 믿음을 갖는 것이 아닙니다. ไม่ใช่อาจารย์ผู้เดียวเท่านั้น
이것은 모든 예수님을 믿는 사람이 가져야 하는 진짜 믿음입니다. นี่เป็นความเชื่อแท้ให้เราควรจะรับหรือถือไว้ 이런 믿음이 없이는 구원을 받을 수 없습니다. ถ้าพวกเราไม่มีความเชื่อแบบนี้นะพวกเราไม่สามารถที่จะรับความรอด 다시 한번 말씀드리겠습니다. 예수님을 믿는 참된 믿음이란 예수님을 자신의 가장 귀한 보배로 여기고 사랑하는 것입니다. ถ้าพวกเรามีความเชื่ออย่างแท้นั้นพวกเราต้องรักพระเยซูคริสต์มากกว่าสิ่งเหล่านี้ทุกอย่าง 우리가 오늘 읽은 본문에서 사도 바울도 이러한 고백을 하는 것을 볼 수 เมื่อ 있습니다. พวกเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้นะก็เช่นเดียวกันอาจารย์เปาโลก็พูดแบบนี้ 무엇이든지 내게 유익하던 것을 내가 그리스도를 위하여 다 해로 여길 뿐더러 또한 모든 것을 해로 여김은 내 주 그리스도 예수를 아는 지식이 가장 고상하기 때문이라 내가 그를 위하여 모든 것을 잃어버리고 배설물로 여김은 그리스도를 얻고 ก็อาจารย์เปาโลพูดถึงว่าสิ่งเหล่านี้สิ่งที่ในโลกนี้นะทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งหมดเลยเพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าสำคัญมากคุ้มค่ามากที่สุดจริง 사도 바울은 성경 다른 곳에서 자신은 예수님의 복음을 전하는 일을 위해서라면 자신의 생명도 소중하게 여기지 않는다고 ๆ 말합니다. และอาจารย์เปาโลพูดถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ทิ้งได้หมดเพื่อพระคริสต์และเพื่อการประกาศข่าวประเสริฐ 바울에게 있어서 예수님은 그의 생명보다 더 귀한 것이었습니다. พระเยซูคริสต์สำคัญมากจริงๆมากกว่าชีวิตของอาจารย์เปาโลเอง 예수님을 알아가고 예수님과 더 가까이 하는 것이 그의 평생의 목표였습니다. เป้าหมายของชีวิตของอาจารย์เปาโลคือว่ารู้จักมากขึ้นมากขึ้นพระเยซูคริสต์และถวายอุทิศต่อพระองค์ 여러분은 어떠십니까? ท่านอะไรคิดว่าอย่างไร 여러분에게도 그런 예수님을 사랑하는 마음이 있습니까? พวกเรามีความรักแบบนี้หรือไม่ 예수님은 우리를 먼저 사랑하셔서 우리를 위해서 그분의 목숨을 바치셨습니다. พระเยซูคริสต์ถวายชีวิตส่วนตัวพระองค์เองให้เรารับชีวิตนี้นั้นรับความรอด 예수님은 지금도 살아계십니다. พระเยซูคริสต์เจ้าก็พระชนอยู่ในปัจจุบันนี้ 예수님은 언제나 변함없이 우리를 사랑해 주십니다. และพระเยซูคริสต์ทรงรักพวกเราเสมอไป 어떻게 이런 분을 사랑하지 않을 수 ถ้านั้น 있겠습니까? พวกเราไม่สามารถที่จะรักพระเยซูคริสต์เจ้าแบบนี้หรือไม่เพราะพวกเราต้องรักพระเยซูคริสต์เจ้าใช่ไหมครับ 우리는 이 예수님을 사랑합니다. พวกเรารักพระเยซูคริสต์เจ้า 여러분들은 예수님을 사랑하십니까? ท่านทั้งหลายรักพระเยซูคริสต์เจ้าไหมครับอาเมน 네, 한번 크게 말해봅시다. 예수님 사랑합니다. พวกเราพูดว่าข้าพเจ้าพูดดังๆให้หน่อยข้าพเจ้ารักพระเยซูคริสต์ฮาเลลูยาอาเมน 어쩌면 우리 중에 많은 사람은 이렇게 말하는 사람도 있을지 อาจ 모르겠습니다. จะบางคนพูดแบบนี้ 저도 예수님을 사랑하고 싶어요. ข้าพเจ้าก็จะรักพระเยซูคริสต์ 그분을 나의 가장 귀한 보배로 만들고 และ 싶어요. ข้าพเจ้าก็รักพระเยซูจะให้เป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากที่สุดผู้ใดแบบนั้น 그런데 그게 마음대로 잘 안 돼요. แต่ว่าจริงๆแล้วไม่สามารถที่จะทำแบบนั้น 저에게도 참된 믿음이 필요해요. ข้าพเจ้าต้องการความเชื่อแท้ 예수님을 보배로 여기고 사랑하고 싶어요. และข้าพเจ้าอยากจะรับพระเยซูจะให้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดจริง 그런데 노력해도 그게 마음대로 잘 안 ๆ 돼요. แต่ถึงแม้ว่าข้าพเจ้าพยายามแต่ว่าไม่ใช่แบบนั้น 이렇게 말씀하시는 분들이 있을지 อาจจะ 모르겠어요. บางคนพูดแบบนี้ 여러분, 성경은 믿음을 하나님께서 주시는 선물이라고 말합니다. แต่พระคัมภีร์ได้กล่าวว่าความเชื่อนี้เป็นของประทานซึ่งมาจากพระเจ้า 구원이 하나님의 선물인 것처럼 믿음도 하나님의 선물입니다. ความรอดก็เป็นของประทานและความเชื่อก็เป็นของประทานด้วย 에베소서는 이렇게 말합니다. 너희는 그 은혜에 의하여 믿음으로 말미암아 구원을 받았으니 이것은 너희에게서 나는 것이 아니오 하나님의 선물이라. ต่อมาพวกเราเรียนเอเฟซัสบทที่2ข้อเป็นนี้ว่าอะไรครับด้วยว่าซึ่งท่านทั้งหลายรอดนั้นเป็นอะไรก็รอดได้โดยพระคุณเพราะความเชื่อ 그러므로 하나님의 은혜를 구하십시오. ท่านั้นพวกเราต้องแสวงหาพระคุณของพระเจ้า 참된 믿음을 달라고 하나님께 และ 기도하십시오. อธิษฐานให้เรารับความเชื่อแท้ 하나님께서 주시는 참된 믿음을 소유한 사람은 전혀 새로운 사람이 됩니다. ถ้าพวกเราเชื่อในพระเยซูคริสต์นั้นพวกเราก็เป็นคนใหม่ๆได้ 참된 믿음을 소유한 사람은 이전에 좋아했던 죄와 우상을 싫어하고 멀리하게 됩니다. ถ้าพวกเรามีความเชื่อแท้นั้นพวกเราห่างไกลจากสิ่งที่ชั่วร้ายหรืออะไรเคยชอบสมัยก่อน 그 사람은 이제 예수님을 사랑하기 때문에
예수님이 좋아하는 것을 좋아하고 예수님이 싫어하는 것을 싫어하게 됩니다. ผู้ที่มีความเชื่อแท้นั้นพวกเขารักพระเยซูคริสต์ก็เลยพระเยซูจะไม่เอาแบบนี้เขาก็ไม่เอาพระเยซูจะไม่ชอบแบบนี้พวกเราก็ไม่เอา 그 사람은 예수님이 영광 받으실 때 자기도 기쁘고 예수님의 이름이 땅에 떨어질 때 자기도 너무나 슬픕니다. ผู้ที่มีความเชื่อแท้นั้นพวกเขามีความชื่นชมในมากขึ้นเมื่อพระนามพระเยซูคริสต์จะให้เกียรติและอะไรที่ผู้ที่เย่อเย้ยพระนามพระเยซูเจ้าพวกเขาก็โกรธและก็ไม่พอใจจริง 그 사람은 온통 온 종일 예수님만을 생각하게 ๆเพ 됩니다. ราะว่าพวกเขาคิดถึงพระเยซูเจ้าเสมอไป 제가 지난달에 방콕에 ข้า 다녀왔었습니다. พเจ้าไปที่กรุงเทพเดือนที่แล้ว 거기서 한 기사분을 만났습니다. และข้าพ 택시 기사. เจ้าพบคนขับรถแท็กซี่ครับ 근데 그 택시 안에서 한국어 노래를 계속 듣고 있더라고요. แล้วก็คนขับรถเปิดเพลงเกาหลี 그래서 제가 너무 반가워서 한국 노래네요 하고 물었어요. และข้าพเจ้าถามว่านี่เป็นเพลงเกาหลีหรือ 그랬더니 이 사람이 한국 사람이세요? 하고 물어요. แล้วก็คนขับรถถามว่าเป็นคนเกาหลีหรือ 그래서 굉장히 반가워하더라고요. และเขาก็จะพอใจมาก 제가 처음에는 중국 사람인 줄 และ 알았대요. เขาคิดว่าข้าพเจ้าเป็นคนจีน 네. คนจีน 그런데 그 사람이 한국 사람이라는 걸 알고 너무나 반가워하는 거예요. และเขาคนขับรถรู้ว่าข้าพเจ้าเป็นคนเกาหลีก็เขาก็ดีใจมากจริง 자기는 한국을 너무 좋아해서 한국을 5번이나 갔다 ๆและ 왔대요. เขาชอบเกาหลีก็เลยไปเที่ยวที่เกาหลี5 ครั้ง 한국 음식도 좋아하고 한국 연예인들도 다 좋아하더라고요. และชอบอ่านเกาหลีแล้วก็ดาราเกาหลีแล้วก็ภาพต่างๆที่เพลงด้วย 그래서 택시 기사를 하면서 한국 사람을 만나면 자기는 너무 기분이 และ 좋대요. เขาก็ดีใจมากเมื่อพบลูกค้าผู้โดยสารนั้นจะคนเกาหลีก็ดีใจมาก 그 사람은 한국에 대해서 너무나 잘 알고 있어요. และเขาก็รู้หลายอย่างที่เกาหลี 제가 모르는 한국의 연예인들 이름을 다 알고 แล้ว 있어요. ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าดาราคือนักแสดงการแสดงอะไรต่างๆไม่รู้แต่ว่าเขารู้จำชื่อต่างๆด้วยข้าพเจ้าไม่รู้ 그분은 목적지에 도착할 때까지 계속 한국어 노래를 들었습니다. และเมื่อข้าพเจ้าถึงที่โน่นนั้นเขาจะเพลงบทเพลงเกาหลีตลอด 참된 믿음을 소유한 사람도 이와 비슷합니다. ข้าพเจ้าคิดว่าถ้ามีความเชื่อแท้ลักษณะแบบนี้หรือเปล่า 예수님을 참으로 믿는 사람은 온종일 예수님 생각뿐입니다. ถ้าพวกเราเชื่อในพระเยซูอย่างแท้นั้นพวกเราคิดถึงพระเยซูทั้งวัน 예수님을 너무 좋아하고 예수님 때문에 행복합니다. และพวกเราผู้นั้นก็มีความชื่นชมดีเพราะพระเยซู 예수님이 좋아하는 것을 자기도 좋아합니다. และสิ่งที่พระเยซูจะชอบอะไรที่พอพระทัยนั้นพวกเราก็ชอบด้วย 예수님에 대해서 알아가는 것이 너무나 행복합니다. และอะไรที่เรียนต่อนี้ก็มีเป็นความสุขเป็นสุข 인생의 목표가 바뀝니다. และเป้าหมายชีวิตของพวกเราก็เปลี่ยนแล้ว 예수님이 기뻐하는 일이라면 무엇이든지 และ 하고 สิ่ง 싶어 ที่ 하십니다. ดีๆหรืออะไรที่พระเยซูคริสต์พอพระทัยนั้นพวกเราก็อยากจะทำแบบนั้น 여러분도 이러한 사람이 되고 싶지 않으십니까? พวกเราท่านทั้งหลายอยากจะเป็นผู้ที่มีความเชื่อแท้แบบนี้หรือไม่ครับอาเมน 그렇다면 우리도 하나님께 참된 믿음을 달라고 항상 기도해야 ข 합니다. ณะพวกเราต้องอธิษฐานต่อพระเจ้าขอทรงประทานชีวิตแท้ความเชื่อแท้ 하나님 우리에게 이러한 믿음을 주시기 원하십니다. และพระเจ้ามีความปรารถนาให้เราจะรับและมอบแบบนี้ 하나님께서는 우리가 하나님의 아들이신 예수님을 가장 귀하게 여기고 사랑하기를 และ 원하십니다. พระเจ้ามีความปรารถนาให้เรานับถือพระเยซูให้เป็นผู้ที่มีคุณค่าสิ่งที่มากที่สุด 그리고 우리가 그렇게 예수님을 사랑할 때 하나님은 가장 기뻐하십니다. แต่ถ้าพวกเราเชื่อในพระเยซูและรักพระเยซูเจ้านั้นพระบิดาพระเจ้ามีความเชื่อเปลี่ยนแปลงมากขึ้น 마지막으로 여러분들께 부탁합니다. และข้าพเจ้าก็จะฝากไว้นะ 예수님을 여러분의 가장 귀한 보배로 여기십시오. ขอให้พระเยซูเจ้าเป็นผู้ที่มีคุณค่ามากที่สุดในการดำเนินชีวิต 진짜 보석은 돈이나 사회적 지위가 아닙니다. ที่เพชรต่างๆอะไรที่ไม่ใช่เงินเถิมไม่ใช่สีดำนะไม่ใช่การเงินเดือนไม่ใช่แบบนั้น
진짜 보석은 명예나 사람들의 인정이나 칭찬이 아닙니다. แต่สิ่งที่สำคัญมากคือว่าไม่ใช่ปราณีจากผู้อื่นหรืออะไรชมสำหรับของพวกเรานะจากผู้อื่นไม่ใช่แบบนั้น 예수님만이 진짜 보배인 줄로 믿습니다. พระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้ที่สำคัญมากที่สุดอาเมน 아멘. 그분만이 나의 안전이 되시고 나의 자랑이 되시고 나의 기쁨이 되십니다. พระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้เดียวเป็นโลกพระเยซูเจ้าบำเหน็จสำหรับพวกเราและพวกเราก็มีความชื่นชมมากที่สุดเนื่องจากพระเยซูเจ้า 그분만이 나를 진정으로 사랑하시고 나를 보호하시고 끝까지 돌봐 주십니다. เพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้เดียวผู้ที่รักพวกเราข้าพเจ้าเองตลอดชีวิตไม่เปลี่ยนแปลงฮาเลลูยา 믿으십니까? เชื่อไหมครับ 믿으십시오. เชื่อไหมจงเชื่อ 그분에게 얻을 수 있는 것을 다른 곳에서 얻으려고 하지 마십시오. สิ่งที่แสวงหาสิ่งที่จะสามารถที่จะรับจากพระเยซูเจ้านั้นอย่าหาผู้อื่นเพราะพระเยซูเจ้าผู้เดียวเท่านั้น 그분이 나에게 주시는 것이 진짜이고 세상이 주는 것이 เพ 가짜입니다. ราะว่าพระเยซูเจ้าสิ่งที่พระเยซูเจ้ามอบไว้กับพวกเรานี่เป็นสิ่งที่สำคัญและของแท้แต่ว่าพูดสิ่งที่รับผู้อื่นนี่เป็นปลอม 우리는 이제 하나님께 참된 믿음을 달라고 기도해야 합니다. ท่านั้นพวกเราต้องอธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอทรงประทานความเชื่อแท้ 하나님께서 참된 믿음을 부어 주실 것입니다. และพระเจ้าทรงมอบความเชื่อแท้กับพวกเรา 이전에 믿어지지 않았던 것들이 이제는 마음으로부터 믿어질 것입니다. ถ้าพวกเรามีความเชื่อแท้นั้นพวกเราเชื่อได้ก่อนนั้นไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นแต่ว่าแต่บัดนี้พวกเราเชื่อได้ฮาเลลูยาอาเมน 예전에는 예수님에 대한 이야기가 2000년 전에 한 이야기로 들렸다면 이제는 그 예수님이 지금도 살아계시고 나와 관계를 맺고 싶어 하시는 분이라는 것을 알게 될 ถ้า 것입니다. พวกเรามีความเชื่อแท้นั้นเรื่องพระเยซูเจ้าก่อนนั้นอันนี้เป็นเรื่อง 2,000 ปีก่อนแต่ว่าถ้าพวกเรามีความเชื่อแท้พวกเราเชื่อว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและความจริงจริง 이전에는 귀신이 두렵고 사람들의 눈치가 보여서 예수님을 제대로 믿지 못했다면 이제는 그분을 당당하게 고백할 수 있게 될 것입니다. สมัยนั้นสมัยก่อนหรืออะไรเมื่อก่อนเมื่อพวกเรายังไม่มีความเชื่อแท้นั้นพวกเรานับถือผีหรืออะไรที่จะติดตั้งปราเมินเพื่อนบ้านหรือชาวบ้านแต่ว่าเมื่อพวกเรามีความเชื่อแท้นั้นพวกเราไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้และติดตั้งพระเยซูเจ้าผู้เดียวเท่านั้น 이전에는 세상에서 주는 기쁨과 행복을 더 많이 추구했다면 이제는 예수님께서 주시는 참된 행복의 맛을 더욱 느끼고 추구하게 될 และ 것입니다. ถ้าพวกเรามีความเชื่อแท้นั้นพวกเราไม่แสวงหาความชื่นชมยินดีในโลกนี้แทนพวกเราก็แสวงหาองค์พระเยซูเจ้า 이전에는 사람들 앞에서 자신을 드러내고 자랑하는 것을 좋아했다면 이제는 예수님을 자랑하고 하나님의 영광을 위해 사는 것을 좋아하게 될 ก่อน 것입니다. นั้นพวกเราก็อวดตัวเองหรืออะไรที่ชื่นชมยินดีส่วนตัวเองด้วยแต่ว่าเมื่อพวกเรามีความเชื่อแท้นั้นพวกเรายกย่องสรรเสริญพระเจ้าพระเยซูเจ้าผู้เดียวเท่านั้น 우리 이 시간 하나님께 참된 믿음을 달라고 함께 기도합시다. เวลานี้ให้เราอธิษฐานด้วยกับแบบนี้นะครับ 우리 마음의 우상을 버리고 오직 예수님을 가장 소중하게 여기고 사랑하게 해달라고 ให้เราคิดถึง 기도합시다. พระเยซูคริสต์และให้เรามีความเชื่อแท้ 아멘. อาเมน